ออกไปมันอยู่อันนี้เนาะลาดเลยมันหากินหนึ่งไปใส่กันเลยไงดูนี่ครับพี่ใส่จระบีนี่ครับวิธีใส่หลอดจระบีนะครับเดี๋ยวนี้อัดสบายนะครับลูกพี่เขาอยากให้ลูกน้องสบายนะครับไม่อัดไม่เปื้อนมือนะครับนะอัดจระบีเทนนี่ก็เช็ดง่ายด้วยนะครับนะนี่ใส่แล้วก็มีคนถามนะครับว่าทำไมซื้อรถใหม่ไม่มีกระบอกมา